ชมผมเจอผู้เล่นเติมจัดเลยคนเนี้ยโอ้โหดูเช็คคอมโบสกิลของเขาไม่รู้คนดังหรือเปล่าโคตรตึงอ่ะตึงมากอ่ะพูดตึงแล้วเขาของฟูมากเลยแต่ตอนนี้เขาโอ้โหถึกเกินพี่ชายนี่เขาพูดถึงมากเลยต้องคนรู้มากผมแพ้เขาอ่ะลงคนนี้ยิงโอ้โหเกินไปหรือเปล่าเดี๋ยวต้องมาดูก่อนตึงจัดเลยนะโบสกิลตามตัวพอได้อยู่ไนริแล้วก็อะไรนะอันนี้ใช่ปะแล้วก็ไครอสโอเค thank you พี่ชาย